สมุนไพรบังบดในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าใหญ่และสายหมอกยามเช้ามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าขุนแก้วขุนแก้วเป็นเด็กยากจนบ้านเป็นกระท่อมไม้เก่ามีป่าทึบโอบล้อมและลำธารใสไหลผ่านผู้คนในหมู่บ้านนี้มีชีวิตเรียบง่ายทำไร่ทำนาและเคารพสิ่งเร้นลับตามวิถีบรรพชนพ่อแม่ของขุนแก้วเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่มีหัวใจเมตตาทว่าความสุขอันแสนเรียบง่ายนั้นอยู่กับขุนแก้วได้ไม่นานวันหนึ่งโรคร้ายประหลาดก็แพร่เข้ามาในหมู่บ้านไม่มีหมอไม่มีตำรับยาใดรักษาได้ชาวบ้านได้แต่จุดธูปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่โรคนั้นก็ไม่เลือกใครพ่อของขุนแก้วล้มป่วยก่อนตามมาด้วยแม่ของเขาขุนแก้วนั่งเฝ้าอยู่ข้างเสื่อฟังเสียงลมหายใจที่อ่อนแรงลงทุกวันของแม่เขาอ้อนวอนฟ้าดินผีป่าผีเขาขอเพียงให้ใครสักคนช่วยได้แต่ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่นานนักกระท่อมหลังนั้นก็เหลือเพียงเด็กชายตัวเล็กๆกับความเงียบงันและกองเท่าฐานจากเชิงตะกอนคืนนั้นขุนแก้วร้องไห้จนเสียงแหบเขากำหมัดแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มและสาบานกับตัวเองท่ามกลางแสงจันทร์ว่าถ้าข้าโตขึ้นข้าจะเป็นหมอจะเป็นผู้ช่วยคนจะไม่ยอมให้ใครต้องตายอย่างพ่อแม่ข้าอีกตั้งแต่นั้นขุนแก้วจึงเริ่มเก็บใบไม้รากไม้และเปลือกไม้เริ่มเรียนรู้จากผู้เฒ่าผู้แก่จดจำกลิ่นยารสยาและฤทธิ์สมุนไพรจากธรรมชาติแม้จะถูกบางคนหัวเราะเยาะว่าเป็นเพียงเด็กยากจนหลายปีผ่านไปขุนแก้วเติบโตเป็นหนุ่มเงียบขรึมใจดีและอดทนเมื่อใครในหมู่บ้านป่วยเขาจะเป็นคนแรกที่เดินเข้าหาแม้ยาจะยังไม่เก่งแต่หัวใจของเขาไม่เคยทอดทิ้งใครวันหนึ่งเพื่อหาสมุนไพรหายากมารักษาคนป่วยหนักขุนแก้วจึงตัดสินใจข้ามภูเขาเข้าไปในป่าลึกที่ผู้เฒ่าเคยเตือนว่าอย่าเข้าไปที่นั่นคือดินแดนบังบดขุนแก้วไม่รู้เลยว่าการก้าวเท้าครั้งนั้นกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลขุนแก้วแบกย่ามผ้าเก่าใส่มีดเพียงเล่มเดียวเขาออกเดินตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหมอกขาวลอยต่ำคลุมป่าราวกับผืนผ้าบางๆปิดบังทางเดินยิ่งเดินลึกเข้าไปต้นไม้ก็ยิ่งสูงใหญ่รากไม้ชอนชัยเหมือนงูยักษ์เสียงนกเสียงสัตว์ค่อยๆเงียบหายเหลือเพียงเสียงหัวใจของขุนแก้วที่เต้นหนักขึ้นเรื่อยๆเขาจำคำเตือนของผู้เข้าได้ดีแต่ภาพคนป่วยที่นอนครวญครางในหมู่บ้านทำให้เขาก้าวต่อไปโดยไม่หลังเลเมื่อข้ามสันเขาลูกสุดท้ายขุนแก้วรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่งแสงแดดหายไปอากาศเย็นผิดปกติป่าตรงหน้านิ่งสงบจนน่าประหลาดแม้แต่ใบไม้ยังไม่ไหวตามลมขุนแก้วย่างก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลทันใดนั้นเสียงคล้ายระฆังเบาๆก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งเขาหยุดเดินหัวใจเต้นแรงแต่กลับรู้สึกสงบอย่างประหลาดลึกเข้าไปในป่าเขาพบสมุนไพรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใบสีเขียวเข้มแผ่เป็นวงมีกลิ่นหอมเย็นราวน้ำค้างเมื่อแตะต้องรู้สึกเหมือนมีไออุ่นซึมเข้าสู่ฝ่ามือนี่แหละยาที่ตามหาขุนแก้วเก็บสมุนไพรนั้นอย่างระมัดระวังแต่ในขณะที่เขากำลังจะผูกย่ามเขาก็รู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังมองเขาอยู่เงาบางๆสะท้อนผ่านต้นไม้ราวกับหญิงสาวยืนอยู่หลังม่านหมอกขุนแก้วหันไปมองแต่ก็ไม่เห็นใครข้าคงคิดไปเองเขาพึมพำเมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำขุนแก้วรีบเดินกลับแต่เส้นทางเดิมกลับเปลี่ยนไปทางที่เพิ่งเดินมากลับหายไปเฉยเลยเขาหลงทางอยู่หลายชั่วยามจนกระทั่งแสงสุดท้ายของวันจางหายทันใดนั้นหมอกก็แยกออกเปิดทางให้เขาเดินออกจากป่าได้อย่างง่ายดายราวกับมีใครจงใจนำทางเมื่อขุนแก้วหันกลับไปมองป่าตรงนั้นก็เงียบสงัดราวกับไม่เคยมีทางอยู่เลยคืนนั้นขุนแก้วกลับถึงบ้านพร้อมสมุนไพรเขาต้มยาให้คนป่วยและเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นอาการของคนป่วยดีขึ้นอย่างรวดเร็วกว่ายาทุกชนิดที่เขาเคยใช้
แต่ในยามดึกขณะขุนแก้วนั่งพักเหนื่อยเขาเห็นรอยเท้าเปียกชื้นปรากฏอยู่หน้าบ้านทั้งที่ฝนไม่ได้ตกและเงาของหญิงสาวสะท้อนแสงจันทร์อยู่บนฝาผนังไม้ยืนมองเขาอย่างเงียบงันเงาลึกลับที่เริ่มช่วยรักษาและหญิงสาวปริศนาที่ปรากฏเฉพาะยามค่ำคืนคืนนั้นขุนแก้วนอนไม่หลับภาพเงาหญิงสาวที่สะท้อนบนฝาผนังยังติดอยู่ในความคิดเขาลุกขึ้นจุดตะเกียงมองไปรอบกระท่อมแต่ทุกอย่างก็เงียบสงบรอยเท้าเปียกชื้นหน้าบ้านหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่รุ่งเช้าข่าวเรื่องยาสมุนไพรของขุนแก้วแพร่ไปทั่วหมู่บ้านคนป่วยที่เคยหมดหวังกลับลุกขึ้นเดินได้ใบหน้าที่ซีดเซียวเริ่มมีสีเลือดขุนแก้วดีใจแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามคืนนั้นเองมีหญิงชราคนหนึ่งอาการหนักหายใจรวยรินขุนแก้วต้มยาใหม่ต้มแล้วต้มอีกอย่างเร่งรีบมือของเขาสั่นเพราะนี่คืออาการเดียวกับที่พ่อแม่ที่เคยเป็นขณะที่ขุนแก้วกำลังจะยอมแพ้ลมเย็นก็พัดผ่านเข้ามาในห้องเปลวไฟตะเกียงเอนไหวเงาบนผนังขยับราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหลังขุนแก้วได้กลิ่นสมุนไพรหอมอ่อนๆที่ไม่ใช่ยาซึ่งเขาต้มไว้เขาหันไปมองเห็นหญิงสาวในชุดพื้นบ้านสีหม่นผมยาวสยายใบหน้าสงบนิ่งดวงตาเศร้าลึกนางยืนอยู่ตรงมุมห้องร่างกายเลือนรางราวหมอกอย่าใส่รากนั้นเสียงของนางเบาแทบจะเป็นเพียงลมหายใจขุนแก้วชะงักหัวใจเต้นแรงแต่เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวกลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดใช้ใบที่เก็บจากป่าทางทิศตะวันตกต้มให้น้ำเดือด3 ครั้งแล้วจึงป้อนขุนแก้วทำตามโดยไม่ถามว่านางเป็นใครไม่นานนักหญิงชราก็หายใจสม่ำเสมอเหงื่อที่เย็นเฉียบเริ่มอุ่นขึ้นขุนแก้วนั่งซุดลงด้วยความโล่งใจเมื่อเขาหันกลับไปหญิงสาวคนนั้นหายไปแล้วเหลือเพียงรอยเท้าจางๆที่เริ่มหายบนพื้นดินตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ขุนแก้วรักษาคนป่วยหนักเขามักได้ยินเสียงกระซิบและเห็นเงาบางอย่างคอยชี้แนะนางไม่เคยขอสิ่งตอบแทนไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นขุนแก้วเริ่มเรียกนางในใจว่าผู้ช่วยจากเงาและทุกคืนเขาจะวางถ้วยน้ำกับดอกไม้ป่าเล็กๆไว้หน้าบ้านเผื่อว่านางจะมาอีกคืนหนึ่งลมพัดเบาๆดอกไม้ไหวและเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้งอย่าข้ามภูเขานั้นหากเจ้ายังไม่พร้อมรู้ความจริงของข้าขุนแก้วเงยหน้ามองตามความมืดหัวใจเต็มไปด้วยคำถามและความผูกพันที่ไม่รู้ว่ากำลังก่อตัวขึ้นหลายคืนผ่านไปขุนแก้วยังคงรักษาคนป่วยไม่หยุดชื่อเสียงของเขาเริ่มข้ามหมู่บ้านผู้คนเรียกเขาว่าหมอขุนแก้วทั้งที่เขาไม่เคยเรียนวิชาแพทย์ใดๆอย่างแท้จริงมาก่อนแต่สิ่งหนึ่งที่ขุนแก้วสังเกตได้คือหญิงสาวปริศนาจะปรากฏเฉพาะในยามที่คนป่วยใกล้ตายและนางจะไม่ยอมให้ใครเห็นตัวตนนอกจากเขาคืนหนึ่งขุนแก้วตัดสินใจถามในขณะที่เงานั้นยืนอยู่ข้างตะเกียงแม่นางเจ้าเป็นใครเหตุใดจึงช่วยข้าไม่หยุดหญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งสายตาของนางทอดมองไปนอกหน้าต่างที่หมอกขาวลอยคลอข้าเป็นคนของดินแดนบังบดเสียงของนางแผ่วผู้ที่ไม่ควรมีตัวตนในโลกมนุษย์ขุนแก้วมองนางชัดขึ้นแสงตะเกียงส่องผ่านร่างของนางแต่ไม่มีเงาตกบนพื้นหัวใจเขาเย็นวาบแต่ยังไม่หวาดกลัวแล้วเหตุใดเจ้าจึงช่วยข้าหญิงสาวยกมือแตะอกตัวเองท่าทางเศร้าเพราะเจ้าไม่เคยรักษาใครเพื่อชื่อเสียงและสิ่งตอบแทนเจ้าเพียงไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียเหมือนเจ้าในวันนั้นคำพูดนั้นทำให้ขุนแก้วนิ่งงันราวกับนางมองเห็นหัวใจของเขาได้หญิงสาวเล่าต่อว่าดินแดนบังบดคือที่อยู่ของผู้มีบุญกรรมคาบเกี่ยวไม่เป็นทั้งคนไม่เป็นทั้งผีผู้ใดพลัดหลงเข้าไปหากจิตใจไม่บริสุทธิ์จะหลงวนอยู่ชั่วการแต่หากเป็นผู้มีเมตตาก็จะได้รับสิ่งที่หัวใจปรารถนาสมุนไพรที่เจ้าพบคือของบังบดผ
ผู้ใช้ต้องแบกรับผลแห่งมันคุณแก้วขมวดคิ้วผลอะไรหญิงสาวหลบตาน้ำเสียงสั่นไหวยิ่งช่วยคนมากเส้นแบ่งระหว่างโลกและแดนบางบทจะยิ่งบางลงและข้าจะอยู่ได้น้อยลงทุกวันคุณแก้วสูดลมหายใจเขาไม่คิดว่าความเมตตาที่เขาทำจะแลกด้วยการสูญเสียใครบางคนคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่หญิงสาวยิ้มทั้งที่ดวงตาด้วยน้ำตาอย่าหยุดช่วยผู้คนนั่นคือเหตุผลที่ข้าเลือกเจ้าเมื่อแสงตะเกียงริบหรี่ร่างของนางก็ค่อยๆจางหายไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นสมุนไพรหอมจางๆคุณแก้วนั่งนิ่งหัวใจหนักอึ้งเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความเมตตากำลังพาเขาไปสู่การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดฤดูฝนปีนั้นหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบแล้วโรคร้ายก็กลับมาอีกครั้งหนักกว่าเดิมผู้คนล้มป่วยพร้อมกันเด็กเล็กผู้เฒ่านอนครวญครางเต็มกระท่อมเสียงไอเสียงครางดังระงมไปทั่วหมู่บ้านคุณแก้วแทบไม่ได้พักเขาต้มยาแจกยาเดินจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งทั้งวันทั้งคืนร่างกายอ่อนล้าแต่หัวใจไม่ยอมแพ้คืนหนึ่งขณะคุณแก้วกำลังรักษาเด็กชายที่อาการหนักหญิงสาวบางบทก็ปรากฏตัวร่างของนางซีดจางกว่าทุกครั้งเหมือนหมอกใกล้สลายโรคนี้ยาธรรมดาเอาไม่อยู่นางกระซิบคุณแก้วสุดตัวลงความทรงจำเก่าๆหวนกลับมาภาพพ่อแม่ที่จากไปเขากำหมัดแน่นมีทางใดอีกไหมหญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงสั่นมียาอยู่หนึ่งเดียวยาบางบทแท้แต่ต้องใช้หัวใจของดินแดนหัวใจคืออะไรหญิงสาวยิ้มเศร้าคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงข้าคุณแก้วเข้าใจในทันทีหัวใจของดินแดนบางบทคือชีวิตของนางนั่นเองไม่ได้คุณแก้วพูดเสียงดังข้าไม่ยอมแลกชีวิตเจ้าเพื่อช่วยคนอื่นหญิงสาวสายหน้าเบาๆข้าไม่ใช่มนุษย์แต่ชาวบ้านเหล่านั้นมีชีวิตมีครอบครัวเหมือนพ่อแม่ของเจ้านางคุกเข่าลงฝ่ามือแตะพื้นดินแสงอ่อนเปล่งออกมาจากอกกลิ่นสมุนไพรหอมฟุ้งไปทั่วห้องข้าอยู่ในโลกมานานได้ช่วยเจ้าก็เพียงพอแล้วน้ำตาขุนแก้วไหลอาบแก้มเขานั่งสุดสั่นศีรษะแต่ไม่อาจหยุดนางได้หญิงสาวยิ้มเป็นครั้งสุดท้ายก่อนร่างจะแตกสลายเป็นแสงล้อมรวมเป็นหยดน้ำใสลงในหม้อยาที่ตั้งอยู่บนเตาขุนแก้วต้มยานั้นทั้งคืนหัวใจแตกสลายแต่มือยังคงทำหน้าที่รุ่งเช้ายานั้นถูกแจกจ่ายไปทั่วหมู่บ้านและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นผู้คนเริ่มฟื้นไข้ลดเสียงครางเงียบหายหมู่บ้านรอดพ้นจากความตายแต่หน้าบ้านของขุนแก้วไม่มีรอยเท้าเปียกชื้นอีกต่อไปไม่มีเงาสะท้อนบนฝาผนังเหลือเพียงความว่างเปล่าและความคิดถึงที่ไม่มีวันจางหายหลังโรคร้ายสงบลงหมู่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้งเสียงเด็กหัวเราะควันไฟจากครัวและกลิ่นข้าวใหม่ลอยอบอวลชาวบ้านต่างซาบซึ้งบางคนยกขุนแก้วให้เป็นผู้มีบุญบางคนกล่าวว่าเขาได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่มีใครรู้ว่าพรนั้นแลกมาด้วยชีวิตของใครบางคนขุนแก้วกลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายยังคงรักษาคนโดยไม่คิดค่าใดๆแต่รอยยิ้มของเขาแฝงด้วยความเศร้าเงียบๆคืนหนึ่งในคืนเดือนดับหมอกขาวลอยคลอทั่วหมู่บ้านหนาแน่นกว่าทุกคืนที่ผ่านมาขุนแก้วรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆเหมือนในวันที่นางจากไปเขาหยิบตะเกียงแล้วเดินออกจากบ้านตามเสียงระฆังแผ่วเบาที่คุ้นหูเสียงนั้นพาเขาไปถึงเชิงเขาจุดที่เขาเคยข้ามไปสู่ดินแดนบางบทหมอกแยกออกเผยให้เห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าร่างของนางโปร่งใสแต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเจ้ายังอยู่ขุนแก้วถามด้วยเสียงสั่นข้าเหลือเพียงเศษวิญญาณนางตอบหัวใจของบางบทได้หลอมรวมไปแล้วแต่คำสัญญายังผูกเข้าไว้หญิงสาวบอกว่าการเสียสละของนางทำให้ดินแดนบางบทอ่อนแรงเส้นแบ่งระหว่างโลกเริ่มปิดลงผู้ใดที่ข้ามเข้าไปอีกจะไม่มีวันกลับออกไปได้ขุนแก้วข้าขอให้เจ้าเป็นผู้ดูแลเส้นแบ่งนี้แทนข้านางขอให้เขารักษาความรู้สมุนไพรบางบท
ใช้เพื่อช่วยผู้คนแต่ห้ามใช้เพื่ออำนาจหรือความโลภและห้ามพาใครข้ามแดนบังบดมาอีกขุนแก้วคุกเข่าลงก้มศีรษะจนหน้าผากแตะพื้นข้าสัญญาข้าจะใช้ความรู้เพื่อความเมตตาและจะรักษาชีวิตผู้คนแทนชีวิตของเจ้าหมอกเริ่มจางร่างหญิงสาวค่อยๆเลือนหายพร้อมรอยยิ้มสงบก่อนจะจากไปนางกระซิบเป็นครั้งสุดท้ายขอบคุณที่เจ้าไม่เคยลืมว่าความเมตตาคือหัวใจของการรักษาตั้งแต่นั้นคุณแก้วจะออกไปยืนที่เชิงเขาทุกคืนเดือนดับวางดอกไม้ป่าและถ้วยน้ำใสเพื่อระลึกถึงผู้หญิงที่ไม่มีเงาแต่มีหัวใจยิ่งใหญ่กว่าผู้ใดหลายสิบปีผ่านไปเด็กชายยากจนในวันนั้นกลายเป็นหมอเฒ่าผู้เป็นที่เคารพผมขาวโพลนแต่ดวงตายังอ่อนโยนเหมือนเดิมไม่มีใครในหมู่บ้านไม่รู้จักหมอขุนแก้วเขาไม่เคยรับเงินไม่เคยเลือกคนรักษาคนยากคนมีเขาดูแลเท่าเทียมกันว่ากันว่าทุกครั้งที่โรคร้ายมาเยือนหมอขุนแก้วจะรู้ล่วงหน้าสมุนไพรที่ต้องใช้มักงอกขึ้นเองหลังบ้านราวกับมีใครคอยเตรียมไว้เด็กๆมักเล่าว่ายามค่ำคืนพวกเขาเห็นหญิงสาวผมยาวยืนอยู่ริมหมอกเชิงป่ามองลงมาที่หมู่บ้านด้วยสายตาเมตตาแต่เมื่อผู้ใหญ่หันไปดูก็ไม่เห็นอะไรเลยก่อนหมอขุนแก้วจะสิ้นลมหายใจเขาขอให้ลูกศิษย์ช่วยพาไปที่เชิงเขาในคืนเดือนดับเขาวางถ้วยน้ำและดอกไม้ป่าเช่นเดียวกับที่คำมาตลอดชีวิตถ้าพวกเจ้ารักษาคนด้วยใจเมตตาดินแดนบังบดจะไม่หายไปไหนเมื่อหมอกขาวปกคลุมลมเย็นพัดผ่านบางคนกล่าวว่าเห็นเงาหญิงสาวยืนเคียงข้างหมอขุนแก้วก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกันตั้งแต่นั้นมาผู้คนเรียกตำนานนี้ว่าสมุนไพรแห่งแดนบังบดไม่ใช่เพราะนางลึกลับแต่เพราะนางเลือกจะซ่อนตัวเพื่อให้สมุนไพรรักษาชีวิตผู้อื่นให้ดำรงอยู่ต่อไปและชาวบ้านเชื่อเสมอว่าหากใครรักษาคนด้วยหัวใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนในยามหมอกลงเขาอาจได้กลิ่นสมุนไพรหอมอ่อนๆและนั่นเป็นสัญญาณว่าหญิงสาวบังบดในเงามืดยังไม่เคยจากไป